ครับพวกก็ช่อง Dark Fairy TV นะครับเนี่ยผมเติมมา300นะมี370คูปองฮะแน่นอนฮะเราจะมาสุ่มสกินเดนดิทะใน20คูปองนะฮะบอกเลยว่าไม่น่าเกลือฮะบอกเลยไม่น่าแล้วก็มีเว้นนะครับเติม99คูปองฮะได้นี่ฟรีผมไปเช่นเติมเงินพิเศษนะได้ที่อัญเชิญนะว่าเราจะได้แอสซิงไก่หรือว่าเทนนะรับไปฮะยืนยันซึ่งมาบอกกันแล้วว่าผมไม่รู้ว่าต้องเลือกไงนะอันนี้ก็ต้องศึกษาอีกทีนะครับ ผมไม่ได้ศึกษาไหมนะแบบเติมงั้นแหละนะฮะดูกับว่าตั้งไงไม่มีนะคือเลือกบอกด้วยละกันฮะโอเคเข้าเรื่องนี่ฮะจะมาสุ่มกล่องกันนี่ฮะนี่สิมะนี่สกินนะให้ดูสกินอ่ะคือสวยมากฮะผมอยากได้มากแต่ว่าเงินไม่พอมีอยู่300ก็เลยแบบสุ่มกล่องเสียงดวงดีกว่าฮะจะมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมดูฮะความสวยฮะ 7K แล้วก็ผมก็อยากได้กรอบไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูฮะกรอบมันก็ค่อนข้างสวยนะถือว่าสวยสำหรับผมนี่ฮะสวยมากฮะมาฮะเราจะผสมกันไม่เพื่อความแพงตัดไปฮะมีอยู่375ได้กี่กล่องวะได้18กล่องฮะเบอร์กัน1 2 3ไม่ได้ฮะโอ้โหน่าอยากจังฮะเกลือนะอันนี้เกลือมากเกลือรัวบอกเลยแต่ว่าอาจจะฮะดวงมันยังไม่มาฮะจบแล้ววันนี้ก็ไม่ได้นะฮะได้มา500ฮะคือแบบได้สกิลได้ตัวนี้3แบบมา500นะคือเอาตัวมาให้กูไม่ได้หรอวะมาละสำหรับวันนี้ก็เกลือฮะแม่งถามว่าใครชอบไปยืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยครับแล้วก็ครับอย่าเป็นกำลังใจผมก็ครับก็ขอบคุณครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ